วัสดีครับค่อนข้างจะท้าทายขึ้นครับผมแล้วก็มีหลากหลายอารมณ์มีประสบการณ์เข้ามามากมายมากขึ้นแล้วก็ต้องโตขึ้นเพื่อที่จะรองรับอารมณ์ให้ได้ครับใช่ก็สนุกดีครับพอ 20 แล้วมันเหมือนแบบปลดล็อกให้เราสามารถทำอะไรได้มากขึ้น แล้วก็พอแบบคือผู้ปกครองครับพอเขารู้ว่าเราอายุ20อ่ะเขาก็จะเหมือนแบบไม่ค่อยได้แบบมาจ้ำจี้เราเยอะมากขึ้นครับเหมือนเราก็ต้องดูแลตัวเองมากขึ้น ไม่รู้ว่าโตมากขึ้นไหมแต่แค่รู้สึกว่ามีมีเรื่องราวให้เรารับมือกับมันมากขึ้นมากกว่าใช่ครับคุณแบบว่ามันรู้สึกว่าพอโตถึงจุดหนึ่งมันรู้สึกว่ามันไม่ใช่มีแค่มุมนี้ที่เราจะต้องมานั่งแก้ไขปัญหาแล้วมันจะมีหลายๆมุมให้เราเจอมากขึ้นแต่คนอื่นก็บอกว่าดูโตขึ้นนะอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกว่าก็รับฟังแล้วก็คอยดูก็เช็คตัวเองเสมอแต่ว่าส่วนใหญ่โตขึ้นไม่โตขึ้นน่าจะฝั่งจากแบบว่าคนที่รับฟังคนที่คุยกับเราเขาจะรู้สึกมากกว่าเรารู้สึกเพราะเราอยู่กับตัวเองทุกวันเลยใช่ สิ่งที่ท้าทายส่วนใหญ่ก็จะเป็นการทำงานครับผมแบบมันได้ลองอะไรแบบที่มันใหม่มากขึ้น ก่อนหน้านี้บาลานซ์ไม่ได้แต่แบบหลังๆมานี้มันผมเป็นคนที่แบบคือพอมันทำอะไรเยอะๆอะผมทำไม่ได้ ผมต้องตัดมันออกไป ผมก็เลยแบบในทุกวันนี้ผมก็เหลือแบบทำงานเป็นหลัก แล้วก็เรียนแล้วก็เล่นเกมมีแค่นี้ รู้สึกเวลา1 วันไม่พอครับเพราะว่าผมมี cover ด้วยใช่ไหมครับ แล้วก็มีงานคู่ด้วย แล้วก็ต้องเรียนไปด้วย ก็ค่อนข้างที่จะต้อง manage เวลาให้ดีขึ้นเนี่ยครับ แล้วก็ cover คือวงผมค่อนข้างจะซ้อมกันบ่อยมาก ผมก็แบบว่าก็ต้องเวลาก็หายแบบการซ้อมด้วยอะไรเงี้ย ซึ่งอย่างที่บอกคือพอเราโตขึ้นเราต้องมีรับผิดชอบมากขึ้น คือปกติผมก็ค่าใช้จ่ายอะไรผมก็จ่ายเองมาแบบตั้งประมาณ 3-4 ปีได้แล้วอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าแต่พอมาปีนี้เหมือนค่าใช้จ่ายผมก็จะมีมากขึ้นเพราะว่าเริ่มแบบออกเองทุกอย่างแล้วอะไรเงี้ยเริ่มวางแผนชีวิตแล้วอนาคตเนี่ยเราจะเก็บส่วนนี้ไว้เท่าไหร่ทำนู่นทำนี่ทำนั่นครับผมใช่เท่าครับมันดูล้าๆมันยังดูยุ่งเหยิงอยู่มันยังดูแบบว่ายังตัดสินใจไม่ถูกยังหาวิธีแก้ไม่ถูกมันยังดูสักทุกอย่างเป็นปมอยู่อะไรเงี้ยต้องค่อยๆแก้ทีละปมอย่างเงี้ยมันจะเหนื่อยหน่อยนะตอนนี้สีน้ำเงินอ่อนแล้วกันใช่ครับมันก็สนุกดีครับผมแบบผมรู้สึกว่ามันเย็นสบายดีอะสีน้ำเงินคือเหมือนแม่ผมเขาก็จะแบบคือเขาก็ถูกเลี้ยงมาแบบคนจีนครับแบบไม่ได้ค่อยแบบมีฐานะมากเท่าไหร่เมื่อก่อนเขาก็จะแบบคืออาม่าเขาแบบได้แค่ส่งเรียนอะไรเงี้ยฮะคือเขาก็จะมีความคิดว่าแบบว่าเรียนนี่แหละแบบสำคัญที่สุดแบบเขาสามารถส่งได้แค่นี้อะไรประมาณนี้ครับแบบพอโตมาเหมือนแบบแม่ผมเขามีฐานะหน่อยคือแบบเขาก็ให้ผมไปลองนู่นลองนี่ว่าแบบเราชอบอะไรแบบเขาก็สนับสนุนเรื่องการเรียนมากที่สุดครับผมใช่ผมไม่รู้เลยว่าผมชอบอะไรแต่แบบผมก็เรียนไปเรื่อยๆครับใช่จริงๆไม่รู้เลยว่าตัวเองชอบอะไรกันแน่แต่ว่าชอบเล่นเกมมากแต่เรามาสังเกตว่าสิ่งที่ชอบจริงๆมันคือเหมือนคือผมชอบซ่อมของซ่อมอะไรก็ได้ครับคือเป็นคนชอบแบบนั้นอ่ะมันไม่รู้ว่ามันเรียกว่าชอบอะไรล่าสุดผมก็แบบซ่อมรถเองบ้างอะไรเงี้ยแล้วก็แต่สิ่งที่ชอบที่สุดก็คือชอบซ่อมคอมครับผมแบบประกอบคอมเองหมดเลยซ่อมนู่นซ่อมนี่แบบบางทีก็ซ่อมเครื่องเกมบ้างอะไรเงี้ยผมเรียนโปรแกรมเมอร์ช่วงกดดันที่สุดคือช่วงตอนเข้ามหาลัยใช่แล้วก็แบบช่วงในเรียนมหาลัยครับเหมือนมันไม่มีคนมานั่งจำจี้จำชัยเหมือนตอนมปลายมต้นอะไรเงี้ยครับช่วงเข้ามหาลัยก็แบบผมเคยเครียดจนอ้วกไปรอบ2 รอบมั้งแบบเรื่องสอบอ่ะไม่มีกรอบเลยครับไม่กดดันไม่เลยแต่ว่ารู้สึกว่าพอไม่กดดันเลยผมกดดันตัวเองแทนอะไรเงี้ยพ่อแม่ไม่เคยบอกว่าต้องเรียนดีต้องนู่นนี่ต้องนั่นนะผมรู้สึกว่าพี่ผมเป็นลูกคนเล็กมีพี่น้อง3 คนเป็นพี่สาวทั้ง2 คนเลยแล้วพี่คนโตเขาแบบว่าเขามีหัวทางด้านแบบว่าหัวการค้าอะไรเงี้ยแบบการซื้อขายของอะไรโลจิสติกอะไรพวกนั้นพี่คนกลางก็จะเป็นเกี่ยวกับศิลปะอะไรเงี้ยผมรู้สึกว่าถ้าผมไม่หาอะไรที่มันฉีกออกไปอ่ะแล้วผมไม่ชอบโดนเปรียบเทียบ
ผมก็เลยไปตั้งใจเรียนเลยแล้วแบบก็เลยชอบเรียนแล้วก็หาให้มันแตกแยกไปเลยมันจะได้แบบว่าไม่ซ้ำกับใครเลยใช่ก็เลยเป็นการกดดันตัวเองมาตั้งแต่เด็กๆแล้วผมเรียนวิทย์คณิตแล้วก็มาต่อวิศวะครับใช่ผมชอบเรียนเลขรู้ตัวตอนป .5 อะไรครับรู้สึกว่าก็หมายแรกก็คือต้องแตกต่างจากพี่สาวให้ได้อะไรเงี้ยนั่นคือแต่ผมรู้สึกเป็นลูกคนเล็กที่ไม่ค่อยในมุมของผมนะฮะรู้สึกไม่โดนตามใจเพราะว่าพี่สาวผมดุมากอะไรเงี้ยผมก็จะเป็นรู้สึกจะเป็นคนประนีประนอมที่สุดในบ้านอะไรเงี้ยใช่ครับก็ยังกดดันตัวเองทุกเรื่องอยู่ผมเป็นคนกดดันตัวเองทุกเรื่องไม่ว่าจะเรื่องอะไรไม่ว่าจะทำอะไรรู้สึกว่าอยากทำออกมาให้มันดีที่สุดเราจะได้ไม่มาเสียใจภายหลังว่าแบบเสียดายจังเสียดายนู่นเสียดายนี่อะไรกันใช่ก็รู้สึกว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่กดดันอะไรเลยอะหรือไม่ทำอะไรเลยอ่ะมันจะแบบว่าเหลวแหลกหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยมันจะแบบว่ามันจะดูไม่มีเป้าหมายในชีวิตหรือเปล่าผมรู้สึกว่าการที่เราจะมีชีวิตอยู่ได้อะไรเงี้ยมันควรมีเป้าหมายชีวิตถ้าเกิดสมมติเราจุดหนึ่งจนเรารู้สึกว่าไม่มีเป้าหมายในการทำอะไรแล้วอ่ะเราจะมีชีวิตอยู่เพื่ออะไรซะมากกว่าตอนเด็กๆก็จะเป็นแม่พาไปแคสนู่นนี่นั่นครับแล้วก็หายไปช่วงหนึ่งเพราะว่าแม่ให้ไปเรียนอะไรเงี้ยเรียนแล้วก็ค่อยกลับมาตอนล่าสุดก็คือโปรเจกต์อัลฟาเลยครับก็คือ GMTV มาสมัครเข้าโครงการโปรเจกต์อัลฟาเป็นแม่แบบว่าเห็นคีมเป็นคนกล้าแสดงออกผมมั่นใจก็เลยแบบว่าอยากให้ลูกมาลองอะไรเงี้ยแล้วคือผมก็แบบตอนนั้นก็ผมไม่ชอบไปแคสเลยผมอยากไปเล่นเหมือนวันเสาร์อาทิตย์ไปเล่นอะไรเงี้ยแล้วจะเหมือนวันนึงแม่ก็เข้าใจว่าแบบก็เด็กอยากไปเล่นเลยก็เลยแบบบอกว่าไม่เป็นไรก็ทำอะไรก็ทำอะไรแล้วอยู่ดีแต่พัดจะผูก็มาเข้ามาแข่งโปรเจกต์อัลฟาแล้วก็ชอบเพราะมันอาจจะไม่ใช่งานโฆษณาแต่มันคืองานแบบว่ามันคือการร้องการเต้นแล้วคือผมชอบร้องเพลงชอบเล่นดนตรีอยู่แล้วผมชอบเล่นดนตรีมากอะไรครับใช่ชอบอยู่กับเสียงเพลงอะไรคือพอผมอยู่ในวงการดนตรีมาณจุดหนึ่งแล้วสมมติเราจะแต่งเพลงเราจะอะไรพวกนี้ดนตรีหรือคนชอบไม่ชอบอะมันอยู่ที่ตัวตนของตัวเองครับซึ่งถ้าเกิดเราไปเรียนมันได้แค่ทฤษฎีแต่สุดท้ายอะการที่เราไปเรียนมันไม่ได้แปลว่าคนจะชอบดนตรีของเราสุดท้ายมันก็อยู่ที่ในหัวเรามีอะไรมากกว่าแล้วเราสามารถเอามันออกมาได้ไหมผมรู้สึกว่าเรื่องดนตรีอาจจะไม่ตอบโจทย์เหมือนทฤษฎีก็จริงแต่ว่าสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็ต้องอยู่ที่ตัวเรามาจากเทสของตัวเรามาจากความรู้สึกของตัวเราผมก็เลยรู้สึกว่าเลือกเรียนอะไรที่เราไม่สามารถหาได้เองซึ่งก็คือวิศวะรู้สึกว่าต้องมีคนสอนต้องมีคนชี้ผมรู้สึกมันยากใช่ครับจริงๆผมตั้งใจเรียนวิศวะเป็นงานอดิเรกเพราะผมชอบไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยครับอยากออกแบบแผงวงจรอยากแบบว่าซ่อมไฟนู่นนี่นั่นได้อะไรเงี้ยแต่งานอดิเรกผมยากไปหน่อยมันไม่ยากมากอะไรผมไม่นึกว่าจะยากขนาดนี้ใช่ครับเริ่มจากการอยากลองมากกว่าแบบตอนนั้นก็เหมือนมีคนมาทาบทามเฉยๆแล้วแบบเราก็ลองก็ได้อะไรใหม่ๆดีไม่เคยลองก็พอเข้ามาก็แคสโฆษณาอะไรอย่างเงี้ยก็ได้บ้างไม่ได้บ้างแล้วก็แบบเข้ามาเรื่อยๆเรื่อยๆก็มีไปแคสซีรีส์บ้างอะไรบ้างแล้วก็แบบเหมือนมีคนในเนี่ยเหมือนเขารู้จักแล้วก็เลยแบบพาเราเข้ามาเนี่ยใช่แล้วก็เล่นซีรีส์เลยมันยากหมดแหละครับตอนเราเพิ่งเริ่มทำอะไรแบบทุกเรื่องอะผมว่ายากหมดอะถ้าแบบเราเริ่มต้นอะแต่ว่าพอมันทำไปเรื่อยๆมันก็ได้มันรู้จักครั้งแรกก็คือตอนเล่นแค่ที่แกงก็คีนดูเป็นคน extrovert ดีแบบตอนที่เจอวันแรกๆคือผมนั่งนิ่งมากผมไม่รู้ต้องทำตัวยังไงคือผมไม่เคยอะไรอย่างนี้มาก่อนใช่นิ่งครับนิ่งมากนิ่งจนรู้สึกว่าเดาเขาไม่ออกเขาจะอยากคุยกับเราหรือเปล่าอะไรเงี้ยใช่เก่งผมเก่งอยู่ผมพยายามทลายกำแพงอะไรเงี้ยใช่พยายามชวนคุยอะไรเงี้ยแต่เหมือนเขาก็ยังกล้ากลัวอยู่ตอนนั้นครับคือจริงๆอ่ะผมคุยได้หมดคือแต่แค่ไม่รู้ว่าจะคุยอะไรเฉยแบบคือเข้ามาคุยผมก็คุยได้ทุกคนคือไม่รู้ว่าเรียกว่ามีกำแพงหรือเปล่าแต่คือผมแค่ไม่ได้แบบเป็นคนที่พูดความรู้สึกของตัวเองมาเยอะแต่ถ้าแบบมีคนมาชวนคุยผมก็คุยด้วยมันจะเป็นประมาณเนี้ยก็ไม่ค่อยเข้าหาใครก่อนใช่ครับใช่ครับรู้สึกว่าเขาน่าจะกลัวเลยว่าน่าจะกลัวเราว่าทำไมเราเข้าหาเขาขนาดนั้นอะไรเงี้ยจนเราค่อยๆค่อยๆรู้ว่าเนเจอร์เขาเป็นยังไงแล้วค่อยๆเข้าใจเขาแล้วก็แถลงกำแพงค่อยๆหายไปใช่รู้ตัวอีกทีนึงก็โอเคแล้วอะเรารู้ว่าสเปซเขาคืออะไรยังไงใช่ครับแบบว่ารู้สึกว่าคู่เราความสำคัญเลยคือให้สเปซให้กันมีช่องว่างให้กันมีพื้นที่ของตัวเองเลยครับผมว่า
น่าจะแบบเหมือนทำงานกันมาเยอะหรือเปล่าเลยรู้อะไรเงี้ยครับ ผมจะเป็นคนชอบสังเกตเวลาผมทำอะไรแต่ละอย่างอะไรเงี้ยแล้วผมก็มานั่งคิดดูว่าโอเคอันนี้เขาชอบหรือเขานู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วสุดท้ายผลสรุปก็คือพื้นที่อะไรเงี้ยซึ่งพอผมมีพื้นที่ให้กันอะไรเงี้ยทุกอย่างมันก็ออกมาดีเลยผมรู้สึกว่าคำตอบของเราน่าจะเป็นสเปซใช่ครับซีดู extrovert ขึ้นครับใช่ดูไม่ซึนเท่าเมื่อก่อนยังซึนอยู่บ้างแต่ว่าดูเปิดกว้างดูเข้าใจการทำงานมากขึ้นใช่ ก็รู้สึกว่าเขาก็ถ้าเทียบจากเมื่อก่อนอะเหมือนเขานิ่งขึ้นแบบคือเมื่อก่อนที่เจอครั้งแรกเลยคือแบบเขาจะล่าเริงมากเหมือนแบบล่าเริงอะแต่พอแบบทำงานไปเรื่อยเขาก็โตขึ้นแบบเขามีแบบความสุขุมนิ่งขึ้น แต่เขาก็จะเป็นคนที่แบบในหัวเขาคิดเยอะอะ ใช่ ใช่ ก็เคยแรกๆเลยตอนที่ไปบ้านแล้วผมก็นอนแล้วนั่งคุยกันอันนี้ก็เคยนะ เคย อันนี้ก็เคยรอบหนึ่งแบบแรกสุดเลยใช่เข้ามาบ้านเราสักอย่างมันงานอะไรสักอย่างแล้วแบบ ใช่ มันต้องตื่นไปด้วยกัน ตื่นเช้า แล้วก็นอนคุยกันเลยเรื่องทั่วไปเรื่องว่าเรื่องทั่วไปเป็นยังไงบ้างทัศนคติอะไรอย่างเงี้ยใช่ ผมจะแบบฟังแล้วก็ลองคิดในมุมเขาดูอ๋อโอเคมันเป็นอย่างนี้นี่เองโอเคแล้วเราค่อยมาจัดการกับความรู้สึกตัวเองอีกทีใช่ครับผมจะเป็นประมาณเนี้ย ถ้าเป็นแรกๆผมก็จะบอกเขาว่าทำไมถามว่าทำไมถามเหตุผล เพราะผมเป็นแนวตรรกะอยู่แล้ว ไม่ค่อยใช้อารมณ์ไม่ค่อยนี่เท่าไหร่ผมเป็นแนวตรรกะว่าทำไม จนกระทั่งเหมือนมาหาคำตอบได้ว่าสเปซใช่ไหมคือคำตอบของทุกอย่างของผมกับซีก็คือถ้ามีมองไม่ตรงกันน่ะผมก็ปล่อยเลย แล้วเวลามันเกิดอะไรขึ้นน่ะก็แค่มองดูแล้วก็รู้ว่ามันเป็นอย่างนี้เพราะอะไรคือเราสมมติว่าเราบอกแล้วอะไรเงี้ยแล้วมันก็เป็นเพราะว่าแต่เราก็ห้ามไม่ได้เพราะว่าแบบอย่างที่ซีบอกคือซีต้องไปนั่งคิดเองก่อนอะไรเงี้ยแต่บางทีกระบวนการคิดอ่ะมันไม่ทันเหตุการณ์มันเกิดขึ้นก่อนเลยผมหลังๆมาผมก็จะแบบว่าคือเราพูดให้พูดรอบหนึ่งแล้วถ้าเราทำหรือไม่ทำอ่ะก็เป็นเรื่องของเวลาใช่พอผมเจอว่าพื้นที่อ่ะผมก็แค่ให้พื้นที่เขาอ่ะแล้วผมก็มาโฟกัสตัวเองมากขึ้นด้วยอะไรเงี้ย ก็ง่ายๆก็ผมก็แค่โฟกัสตัวเองแบบสมัยก่อนเอาพูดตรงผมรู้สึกผมเป็นห่วงเขาค่อนข้างจะมาก แต่พอแบบว่าผมรู้ว่าพื้นที่คืออะไรผมก็แค่แบบว่าแค่ขันกลับมาดูตัวเองแล้วก็เป็นห่วงตัวเองมากขึ้นอะไรเงี้ยใช่ครับวันนั้น คือผมเป็นคนไม่ได้คิดอะไรเยอะขนาดนั้นนะผมก็ปล่อยให้มันเป็นไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยใช่เราก็ทำของเราไปเรื่อยๆคือผมแค่อยากทำงานให้มันมีความสุขเฉยๆผมก็เลยแบบไม่ได้คิดอะไรมากให้มันเครียดเฉย ถ้าเราเหนื่อยกันอะแค่นั่งเฉยๆแล้วมีเพื่อนอยู่ข้างๆมันก็โอเคแค่นั้น ๆ ใช่ ใช่ครับ แต่ถ้าเกิดสมมติบางมุมแบบว่าถ้าเกิดเหนื่อยท้อซึมอยู่ด้วยกันได้แต่ถ้าเกิดแบบว่าจะให้เขามาเที่ยวเล่นเดินเล่นกันกับเราร้อนๆน่ะหรือว่าเดินเยอะๆก็อาจจะไม่ใช่แนวเขาให้ผมไปเล่นเกมเยอะๆก็อาจจะไม่แนวผมอย่างเงี้ยก็อาจจะเป็นเซฟโซนในเรื่องนั้นให้ไม่ได้อะไรแต่ถ้าเกิดสมมติว่าทำงานอันนี้เหนื่อยแล้วก็คุยกันว่าเจออะไรมาผมว่าได้ คือผมว่าเป้าหมายการใช้ชีวิตของแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน ไม่เหมือนกันใช่ คือของผมอะมันจะเหมือนแบบเน้นมีความสุขมากกว่า มีความสุขณปัจจุบัน ใช่ แต่ว่า ใช่ คือที่ผมเล่นเกมเยอะๆอะคือผมมีเป้าหมายในเกมไงผมเลยเล่นมันเยอะ คือเขามันคือการผ่อนคลาย ใช่ นี่คือ ด้วย การผ่อนคลาย แล้วแบบ แต่เขาอาจจะแบบเรื่องอย่างอื่นอะไรเงี้ย ใช่ ที่ไม่เหมือนกับเรา ของผมจะแบบเขาจะเน้นเป็นอยู่ปัจจุบันผมจะเน้นเป็นนึกถึงอนาคตแผนสำรองแบบ คือเวลาวิศวะอะไรที่เราเรียนหรืออะไรขั้นตอนอ่ะผมจะมีแบบกฎมันจะเป็นกฎเหล็กที่ผมทำงานมาตลอดคือ ให้นึกถึง worst case ก็คือกรณีที่เลวร้ายสุดหรือแย่ที่สุดถ้าผมจะเป็นคนนึกถึงกรณีที่เลวร้ายสุดไว้ตลอด แล้วก็หาวิธีการแก้ไว้ตลอดใช่ครับก็เลยแบบว่าเหมือนก็นึกถึงอนาคตตลอดเลยอะอาจจะอยู่ปัจจุบันไม่ค่อยได้อะไรครับแต่ก็พยายามทำให้มันดีที่สุดครับ ผมคิดว่าผมอยากทำไปเรื่อยๆนะแบบผมรู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่สนุกดีครับพอได้เข้ามาทำงานจริง ๆ แล้วมันเป็นผมว่ามันเป็นสิ่งที่ไม่น่าเบื่อเลยอะมันมีอะไรให้มาทำแบบตลอดเวลาเลยแบบอะไรใหม่ๆที่ไม่เคยทำตลอดแบบมีเนี่ยเดี๋ยวก็มี
แฟนมีตแล้วเดี๋ยวก็มีนู่นนี่แล้วแบบให้เราแบบได้ลองศักยภาพของตัวเองแบบด้านใหม่ๆที่เราไม่เคยทำมาก่อนว่าเราจะทำได้ไหมผมก็พอใจเรื่อยๆแบบผมก็เต็มที่อยู่ใช่ที่บ้านว่าไงบ้างก็น่าจะภูมิใจแต่เขาแค่ไม่พูด แต่ผมดูออกเขาพูดบ่อย แบบเขาพูดเกี่ยวกับการทำงานผมบ่อยอะไรเงี้ยแล้วแบบเหมือนพอเวลาเขาพูดเขายิ้มอะไรเงี้ย ใช่เป็นศิลปินนักร้องแล้วก็แบบว่าสามารถทำเพลงที่เขียนเพลงออกมาแล้วที่แบบผมพอใจผมชอบ แล้วก็ขอให้มันแบบว่าดังสักเพลงหนึ่งก็พอครับผมแบบดังที่แบบว่าความหมายดีโน้ตเพลงเมโลดี้ดีแล้วคนฟังชอบครับก็คิดว่าไปด้วยกันได้ก็ไปด้วยกันมันเรียกว่าพูดตรงคือมันยากที่เรามีโอกาสทำได้2 อย่างแบบนี้ผมรู้สึกว่าเรามีโอกาสแล้วก็ควรที่จะทำมันเต็มที่ก่อนจนถึงถ้าเกิดมันถึงจุดหนึ่งมันไม่ไหวผมรู้สึกว่าผมน่าจะรู้ตัวเองว่าผมต้องเลือกแต่ตอนนี้ผมยังไม่รู้ว่าผมจะเลือกอะไรใช่ครับแต่รู้สึกว่าผมก็ยังชอบทั้ง2 พาร์ทอยู่ไม่ครับรู้สึกว่าคนเราควรพัฒนาไปเรื่อยๆครับแต่มันก็ไม่ค่อยดีจริงๆมันควรจะแบบว่าอย่างที่ซีบอกมันควรจะพอใจจุดที่เราเองแล้วค่อยๆเติบโตอย่างมีคุณภาพแต่ผมเป็นคนแบบว่าไม่ค่อยมั่นใจตัวเองชอบกดตัวเองไม่ค่อยชมตัวเองเท่าไหร่แบบเวลาคนอื่นชมผมจะแบบว่าไม่จริงหรอกเขาให้กำลังใจอะไรแต่แล้วผมก็จะแบบว่าผมก็ไม่ได้ขนาดนั้นนี่ไม่ค่อยนู่นไม่ค่อยนี่ขนาดนั้นนี่ผมเป็นคนแบบว่ากดตัวเองมากๆเลยอะไรใช่มันดูไม่รู้ครับดูชมตัวเองมันแปลกๆมันควรที่จะแบบให้คนอื่นชมซะมากกว่าใช่จริงอาจจะไม่มั่นใจตัวเองก็ได้มั้งก็ภูมิใจแต่ไม่สุดครับรู้สึกว่าถ้าจะภูมิใจได้มันควรจะแบบเป็นคนเริ่มเองทุกอย่างแต่เนี้ยคือมันแบบว่ามันมีทั้งดวงมีทั้งคนให้โอกาสอะไรเงี้ยเราแค่รับโอกาสนั้นมาแบบถ้าไม่มีคนให้โอกาสผมก็ไม่รู้อยู่ถึงจุดจะอยู่ถึงจุดนี้ได้หรือเปล่าอะไรประมาณนั้นใช่ผมเป็นคนคิดเลยว่าคิดว่าแบบว่าลึกๆจะคิดว่าแบบว่าผมเชื่อว่าถ้าเกิดทุกคนได้โอกาสแล้วเขาแค่รู้จักใช้โอกาสผมเชื่อว่าทุกคนก็ทำได้เหมือนกันทุกคนถ้ามีความตั้งใจใช่อาจจะเป็นคนกดตัวเองค่อนข้างจะเยอะอยู่ครับเพราะรู้สึกว่าการที่ผมกดตัวเองก็ทำให้ผมโตมาได้ไม่เขาเลยทำตัวน้ำไม่เต็มแก้วครับถ้าเกิดสมมติวันไหนเราเหลืองอ่ะมันก็จะยิ่งมันก็จะไม่ค่อยดีเท่าไหร่ก็เหนื่อยนะครับพี่เหนื่อยแต่ไม่รู้เหมือนมันเป็นเนเจอร์ไปแล้วเป็นตั้งแต่เด็กก็พยายามเอาออกอยู่อะไรเงี้ยแบบคนรอบตัวอย่างเงี้ยก็พยายามบอกว่าเหนื่อยก็พักนะอย่าหัดชมตัวเองบ้างตัวเองก็มีดีนะอะไรอย่างเงี้ยใช่แต่ว่าลึกๆมันก็ไม่ค่อยมั่นใจเท่าไหร่เป็นคนไม่ค่อยมั่นใจตัวเองใช่แต่เวลาผมเข้าขึ้นเวทีหรือทำอะไรอ่ะมันจะสวิตช์เฉยๆแต่ถ้าเกิดในปัจจุบันแบบไม่ได้รู้สึกอันนี้คือคีนแต่นั้นคือศิลปินอันนั้นคือนักแสดงแต่ณปัจจุบันคือคีนก็จะไม่ค่อยมั่นใจแต่ถ้าเกิดสมมติว่าขึ้นเวทีไปหรือว่าแสดงไปอ่ะผมจะสลัดทุกอย่างทิ้งแล้วก็สนุกบนนั้นคือแบบว่าโอกาสจากทุกคนที่ซัพพอร์ตเราคือแบบแฟนคลับทุกคนนั่นเองถ้าไม่มีแฟนคลับเนี่ยพวกเราก็ไม่น่ามีแฟนมีตนี้ได้ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่เรียกว่าหยิบยื่นโอกาสให้พวกเรารักพวกเราซัพพอร์ตพวกเรานะครับก็ทำให้เกิดแฟนมีตนี้ขึ้นมาได้ครับก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะครับก็จะมีสเปเชียลหลายๆอย่างให้ทุกคนได้ดูนอกจากแบบร้องเพลงเต้นก็ยังมีอย่างอื่นอีกอยากให้ทุกคนแบบว่าเราติดตามไปดูผมเชื่อว่าทุกคนน่าจะชอบเนาะใช่โอ้ยผมตื่นเต้นนะคือจริงๆลึกๆผมกลัวด้วยคือผมไปดูแบบคอนหรือว่าแฟนมีตของรุ่นพี่แบบหลายๆคนอ่ะผมรู้สึกว่าผมจะทำได้หรือเปล่านะอะไรอย่างเงี้ยแบบมันก็กลัวลึกๆอ่ะเรากลัวตัวเองทำไม่ได้แต่ว่าผมก็จะลองดูเต็มที่ครับผมใช่แฮปปี้ที่มีคนรักเราขนาดนี้แต่มาแค่รู้สึกว่ามันก็คืองานหนึ่งที่เราก็ทำให้ดีที่สุดเหมือนทุกงานที่เราทำให้มันแบบว่าให้เราเวลาเรามองย้อนกลับมาเราไม่เสียใจผมเป็นคนแบบว่าจะไม่แฮปปี้หรือไม่ภูมิใจณตอนนั้นแต่จะไปภูมิใจหลังที่ผ่านเวลาไปแล้วมองย้อนมาดูรู้สึกว่าตอนนั้นเราก็เก่งเหมือนกันนะแต่ไปชมตัวเองณตอนนั้นมากกว่าเช่นแบบแค่ที่แกงมาดูทักครับขึ้นคอนเสิร์ตอะไรเงี้ยผมจะไปค่อยชมตัวเองหลังจากแบบผ่านมาสักปี1 2 ปีอะไรเงี้ยใช่คิดครับแต่ผมรู้สึกมันน่าจะซ้ำหมดทุกคนแล้ว
ผมบ่นมุกจะเล่นแล้วพูดตรงเรามานั่งดูว่านี่น่าเล่นจังแต่แบบโอ้มันก็เล่นไปหลายทีแล้วต้องอาจจะหาอะไรที่มันครีเอทีฟมากขึ้นในการมาเล่นอะไรอย่างเงี้ยใช่ จริงๆผมเคยคิดในหัวแบบตอนนอนอะไรเงี้ยครับคือผมอยากได้คอนเซปต์แบบเหมือนอยู่ในทะเลอะไรเงี้ยแต่ว่าผมว่าถ้าบอกไปมากกว่านี้ผมว่ามันสปอยแต่ผมว่าคือทุกคนต้องชอบแน่คือมันมีอย่างหนึ่งอะที่ผมรู้สึกว่ามันว้าวแล้วทุกคนน่าจะชอบเหมือนกัน แต่ทุกคนอาจจะคิดไม่ถึงใช่ แต่ผมรู้สึกว่าแฟนมีตครั้งนี้จะเป็นแฟนมีตที่ผมจะเอาสิ่งที่รู้สึกว่าตัวเองทำแล้วมันดีแล้วทำให้คนชอบเอามาโชว์ซะมากกว่า เพราะว่าผมได้ลองผิดลองถูกมาได้โอกาสลองผิดลองถูกมาเยอะแล้วอะก็แค่รอบนี้ก็เป็นการที่ได้เอาสิ่งที่ลองผิดลองถูกนั้นนะมาปรับปรุงให้ดีขึ้นแล้วเอามาโชว์ให้ทุกคนแฮปปี้มากขึ้นใช่ครับ คือผมอะเอาตรงๆผมไม่รู้ว่าผมต้องทำประมาณไหน เพราะผมไม่ได้ถนัดเรื่องการขึ้นคอนเสิร์ตอะไรเท่าไหร่ ใช่มันเป็นครั้งแรกด้วย ผมก็เลยแบบควรแบบนี้ไหมดีไหมหรือว่าแบบถ้าอยากร้องเพลงนี้ควรต้องมีแบบนี้ไหมอะไรเงี้ยครับส่วนใหญ่ผมน่าจะปรึกษาซะมากกว่า ว่าแบบผมสามารถไปแบบนี้ไหวไหมอะไรเงี้ยต้องลองดูครับผมว่าจะเป็นยังไง คิดว่าได้เห็นครับ เห็นชัวร์ เห็นชัวร์ บอกอย่างนี้เลย ก็ผมว่าเขาน่าจะรู้ว่าแบบเขาอยากเห็นอะไรอะแต่ว่ามันมีสิ่งผมใบ้อย่างหนึ่งคือมันมีสิ่งที่เขาแบบ ผมว่าเขาคิดไม่ถึงอะใช่ มีอย่างหนึ่งอะ ก็ขอฝาก Sea Keen First Fan Meeting นะครับ วันที่ 26 เมษายนนี้เวลา 5 โมงเป็นต้นไปที่ MTC Hall The Mall Life Store บางแคนะครับผม ก็สำหรับใครที่มีบัตรแล้วนะครับผมก็มาเจอพวกเราได้นะครับ แล้วก็สำหรับใครที่เหมือนพลาดโอกาสไปแล้วยังไม่มีนะครับ ก็เรายังมีบัตรไลฟ์สตรีมมิ่งเหลือนะฮะก็ ครับผม สามารถซื้อมาดูพวกเราได้นะครับฝากด้วยนะครับ ที่ไทยทิเก็ตเมเจอร์ทุกสาขานะครับก็สามารถซื้อแล้วก็มาดูพวกเราได้นะครับพวกเราก็รอทุกคนอยู่นะครับผมไม่ว่าจะเป็นทีมหน้าจอหรือทีมออนไลน์พวกเราก็รักทุกคนนะครับมาดูกันเยอะนะครับ